สบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคนเด้อพบกับพบพ่อกับบ่าวหม่วงชาแนลคือเก่ามื้อนี้บ่าวหม่วงชาแนลได้ตำซั่วตำทะเลพี่น้องมาแซ่บๆเนี่ยตำทะเลมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเป็นยังไงแซ่บน้าแม่ติบเขาเนี่ยอยู่พี่แซ่บๆพี่น้องมีกุ้งมีปลาหมึกตำทะเลมากินน้ำกันแซ่บๆนี่ผักกรอบนะแกมมีถั่วปีผักแกมผักอย่างข้าวทองใส่ตะเขียบบถนัดดอกพี่น้องเลยนี่ใส่บวงปลาทูปลาหมึกอันนี้ยังไงมึกมึกกระดองหนวดมึกกระดองพี่น้องได้ครับแล้วก็ถ่ายเซลฟี่สักลงไปของอร่อยบางแสงหวานนะมันคือหวานมีโมปักพักเลยโมกุ้งหลักคือว่าอาหาร
อืมกุ้งกระหล่ำโอเคพี่น้องคลิปงานพ่อกันมาอย่าลืมกดติดตามกันเด้อบายจบคลิป